สวัสดีค่ะอ้อมค่ะอันนี้ชื่ออ้ออีกนะสวัสดีทุกท่านนะคะในบทที่เรานี้เราได้เห็นผ่านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยว่าเงินไหลผ่านผู้คนและขยายตัวอย่างไรนะคะ여러분우리는지난장에서태국관광산업을통해 돈이 어떻게 사람을 거치며 확장되는지를 살펴봤습니다. เมื่อชาวต่างชาติใช้จ่าย 3,000 บาทเงินจำนวนนั้นกลายเป็นรายได้ของไกด์เป็นค่าจ้างของคนขับรถเป็นยอดขายของร้านอาหารและกระจายต่อไปยังเศรษฐกิจท้องถิ่นนะคะ 외국인이 3,000바트를 쓰면 그 돈은 가이드의 소득이 되고 기사의 수입이 되고 식당의 매출이 되며 다시 지역 상권으로 퍼져나갔습니다. เราไม่ได้มองเพียงปริมาณรวมของเศรษฐกิจไทยนะคะแต่เราได้พิจารณาว่าเศรษฐกิจไทยจะมีกลไกการทำงานอย่างไรนะคะ 우리는 태국 경제의 총량을 본 것이 아니라 태국 경제가 어떻게 작동하는가를 보았습니다. เราได้เห็นว่าการใช้จ่ายนั้นถูกแปลงเป็นอะไรได้อย่างไรและรายได้นั้นจะขยายตัวผ่านความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจอย่างไรนะคะ 우리는 지출이 어떻게 소득으로 전환되는지 그리고 그 소득이 경제적 관계를 통해 어떻게 확장되어 가는지를 보았습니다. กล่าวคือเราได้เห็นโครงสร้างของการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจนะคะ 즉 우리는 경제적 순환의 구조를 보았습니다. เราได้เห็นว่าการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวถูกแปลงเป็นรายรับและค่าจ้างของไกด์คนขับรถและร้านอาหารนะคะ 우리는 관광객의 지출이 가이드 수입과 임금, 기사와 식당의 매출로 전환되는 과정을 보았습니다. จากนั้นรายได้นั้นถูกนำไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันค่าวัตถุดิบและการซื้อบริการต่างๆและขยายตัวต่อไปยังระบบเศรษฐกิจท้องถิ่นนะคะ 그리고 그 소득이 다시 생활비와 재료비, 각종 서비스 구매로 이어지며 지역 경제로 확장되어 가는 모습을 보았습니다. กล่าวคือเราได้เห็นโครงสร้างของการหมุนเวียนของรายได้นั้นนะคะ 즉 우리는 소득의 순환하는 구조를 보았습니다. แต่มีคำถามหนึ่งที่ต้องพิจารณานะคะโครงสร้างการทำงานที่ซับซ้อนนี้ถูกบันทึกไว้ในตัวชี้วัดทางสถิติที่เรียกว่า GDP อย่างไรนะคะ 그런데 질문이 하나 남습니다. 자, 이렇게 복잡한 작동 구조는 GDP라는 통계 안에서 어떻게 기록될까요? ในเวทีระหว่างประเทศไทยมักถูกอธิบายว่าเป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยการบริโภคประเทศที่พึ่งพาภาคบริการมหาอำนาจด้านการท่องเที่ยวนั้นนะคะ 국제 무대에서 태국은 흔히 소비에 의해 움직이는 경제, 서비스에 의존하는 국가, 그리고 관광 대국으로 설명됩니다. แต่ตรงจุดนี้เองนะคะเราควรจะหยุดและตั้งคำถามนะคะว่าประเทศไทยบริโภคมากจริงหรือเป็นเพราะโครงสร้างการบันทึกทางสถิติทำให้ประเทศไทยถูกจัดอยู่หมวดหมู่นั้นหรือเปล่านั้นนะคะ 여기서 한 가지 질문 더 추가해 보도록 하겠습니다. 태국은 정말 소비를 많이 하는 나라일까요? 아니면 통계적 기록 구조 때문에 그렇게 분류되는 것일까요? ประเด็นนี้ก็ไม่ใช่เพียงปัญหาของการตีความตัวเลขทางสถิติเท่านั้นนะคะ 이 질문은 단순한 통계 해석의 문제가 아닙니다. วิธีที่ประเทศไทยถูกบันทึกและจากประเภทนั้นทำให้ทิศทางนโยบายของรัฐเปลี่ยนไปทำให้การประเมินในระดับนานาชาติก็เปลี่ยนไปทำให้การตัดสินใจของนักลงทุนเปลี่ยนไปและทำให้กรอบความคิดทางเศรษฐกิจของประชาชนก็เปลี่ยนไปนั้นนะคะ 태국이 어떻게 기록되고 분류되느냐에 따라서 국가의 정책 방향이 달라지고 국제적 평가가 달라지며 투자자의 판단이 달라지고 국민들의 경제에 대한 인식의 틀 또한 달라지게 됩니다. กล่าวคือวิธีที่ประเทศไทยถูกอ่านไม่ใช่เรื่องของตัวเลขแต่เป็นเรื่องของการตีความโครงสร้างของรัฐนะคะ 즉 태국 경제가 어떻게 읽히는가는 숫자의 문제가 아니라 국가 구조를 해석하는 문제입니다. เป้าหมายของบทนี้ชัดเจนเราไม่ได้ตั้งใจจะอธิบาย GDP นะคะ 이 장의 목표는 명확합니다. GDP를 설명하려는 것이 아닙니다. แต่เมื่อใช้ GDP เป็นกรอบในการมองประเทศไทยถูกอ่านว่าจะอยู่ในตำแหน่งแบบใดในระบบเศรษฐกิจโลกและเพราะเหตุใดจึงถูกอ่านแค่นั้นนะคะ 우리는 챕터 4에서 GDP라는 렌즈로 태국을 바라볼 때 세계 경제에서 태국은 어떤 위치의 경제로 읽히는지 그리고 왜 그렇게 읽히는지를 분석해 볼 것입니다. เราไม่ได้เรียนรู้ตัวเลขแต่เราจะวิเคราะห์ว่าสัดส่วนองค์ประกอบของ GDP ทำให้ประเทศไทยถูกจัดประเภทว่าเป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยการบริโภคโครงสร้างที่พึ่งพาภาคบริการหรือเศรษฐกิจที่อ่อนไหวต่ออุปสงค์จากภายนอกได้อย่างไรนะคะ 우리는 숫자를 배우는 것이 아닙니다. 우리는 GDP의 구성 비율이 태국을 소비에 의해 움직이는 경제로 서비스 산업에 의존하는 구조로 또는 외부 수요에 민감한 경제로 어떻게 분류하게 만드는지를 분석할 것입니다. งั้นขอตั้งคำถามหนึ่งข้อนะคะ 자, 그럼 질문 하나만 던져보겠습니다. ถ้านักท่องเที่ยวใช้ใจ 3,000 บาทในประเทศไทยจำนวนเงินทั้งหมดนี้ก็คือ GDP ของประเทศไทยหรือไม่นะคะ 자, 관광객이 태국 내에서 3,000바트를 지출했다고 칩시다. 그렇다면 그 금액 전부가 태국의 GDP로 산입되는 것일까요? เพื่อจะตอบคำถามนี้ให้ได้เราจะต้องเข้าใจให้ชัดเจนก่อนนะคะว่า GDP คำนวณอะไรนะคะต่อไปเราจะเริ่มจากจุดนี้นะคะพร้อมกันได้แล้วทุกท่านจะไปกันเลยค่ะ 자, 이 질문에 답하려면 먼저 GDP가 무엇을 계산하는지를 정확히 이해해야 합니다. 자, 그렇다면 챕터 4 스텝 1 본격적으로 시작해 보도록 하겠습니다. 준비되셨죠? จะพร้อมกันได้แล้วทุกท่านจะไปกันเลยค่ะแล้วต่อไปไหนนะคะเหตุใดเราจึงต้องทำความเข้าใจแนวคิดของ GDP ให้ถูกต้องตั้งแต่ต้นล่ะค่ะ
자, 계속해서 이어나가 보도록 하겠습니다. 왜 우리는 GDP의 개념을 처음부터 정확하게 이해해야 할까요? เหตุผลนั้นเรียบง่ายมากเลยนะคะ 그 이유는 아주 단순합니다. ในปี 2026 ประเทศไทยถูกจัดประเภทในรายงานระหว่างประเทศโดยรายงานการลงทุนว่าเป็นเศรษฐกิจภาคบริการที่ขับเคลื่อนด้วยการบริโภคค่ะ 2026년 현재 태국은 국제보고서와 투자보고서에서 소비에 의해 움직이는 서비스 중심 경제로 분류되고 있습니다. จุดตั้งต้นของการจัดประเภทนี้ก็คือ GDP นะคะ 이 분류의 출발점이 바로 GDP입니다. เมื่อลูกมองประเทศหนึ่งประเทศนั้นไม่ได้ถูกประเมินจากอารมณ์หรือวัฒนธรรมเป็นอันดับแรกค่ะ 세계가 한 국가를 바라볼 때 그 나라는 감정이나 문화로 먼저 평가되지 않습니다. คำถามแรกที่ถูกตั้งคือ 가장 먼저 묻는 질문은 다음과 같습니다. ประเทศนี้ผลิตสินค้าได้บริการได้มากเพียงใด 이 나라는 얼마나 많은 재화와 서비스를 생산하는가? การผลิตนั้นขับเคลื่อนด้วยภาคอุตสาหกรรมหรือภาคบริการเป็นหลักนะคะ 그 생산은 제조업 중심인가 서비스 중심인가? การส่งออกกำลังเติบโตหรือการบริโภคภายในประเทศกำลังขยายตัว 수출이 성장하고 있는가 아니면 내수 소비가 확대되고 있는가? ตัวชี้วัดที่สามารถตอบคำถามทั้งหมดนี้พร้อมกันก็คือ GDP นะคะ 이 세 가지 질문에 동시에 답하는 지표가 바로 GDP입니다. GDP เนี่ยไม่ใช่เป็นสถิติทั่วไปแต่เป็นอย่างที่แสดงพร้อมกันว่าประเทศไหนเนี่ยมีขนาดเศรษฐกิจเท่าไหร่มีโครงสร้างอุตสาหกรรมแบบไหนและที่ทางการเติบโตเป็นอย่างไรนะคะ GDP는 단순한 일반 통계가 아니라 그 나라의 경제 규모가 어느 정도인지, 어떤 산업 구조를 가지고 있는지, 그리고 성장 방향이 어떠한지를 동시에 보여주는 기준입니다. GDP เนี่ยไม่ใช่เพียงสถิติทั่วไปแต่เป็นอย่างที่กำหนดทั้งขนาดและลักษณะของเศรษฐกิจประเทศพร้อมกันนะคะ 즉 GDP는 단순한 일반 통계가 아니라 한 국가 경제의 규모와 성격을 동시에 규정하는 기준입니다. ตลาดการเงินระหว่างประเทศสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือและรายงานการลงทุนเนี่ยใช้ตัววัดชี้วัดนี้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินระดับความเสี่ยงและศักยภาพการเติบโตของประเทศค่ะ 국제금융시장과 신용평가기관 그리고 투자보고서는 이 GDP라는 지표를 기준으로 국가의 위험 수준과 성장 잠재력을 판단합니다. ดังนั้น GDP ไม่ใช่เพียงตัวเลขแต่ทำหน้าที่เป็นภาษามาตรฐานที่ใช้ในการจำแนกประเทศในระดับสากลนะคะ 따라서 GDP는 단순한 숫자가 아니라 국가를 분류하는 데 사용되는 국제적 표준 언어의 역할을 합니다. ดังนั้นหากต้องการอธิบายประเทศไทยเพื่อที่จะเข้าใจว่าประเทศไทยถูกบันทึกและประเมินภายใต้แกนใดเนี่ยเราจำเป็นต้องทำความเข้าใจ GDP เสียก่อนนะคะ 그래서 태국을 설명하기 위해서 태국이 어떤 기준 아래에서 기록되고 평가되고 있는지를 이해하기 위해 우리는 먼저 GDP를 이해해야 합니다. เราไม่ได้ตั้งใจจะอธิบาย GDP นะคะแต่เรากำลังวิเคราะห์ว่าจะตัวชี้วัดที่เรียกว่า GDP เนี่ยทำให้ประเทศไทยถูกอ่านว่าอย่างไรนะคะ 즉 우리는 GDP를 설명하려고 하는 것이 아닙니다. GDP라는 지표가 태국이라는 나라를 어떻게 읽히게 만드는지를 분석하려고 하는 것입니다. 자, 계속해서 이어나가 보도록 하겠습니다. 자, ไปกันเลยค่ะเราจะดูความหมายที่ถูกต้องของ GDP กันต่อนะคะ 자, 계속해서 GDP의 정확한 의미 보시겠습니다. จะไปกันเลยค่ะ GDP ก็คือมูลค่ารวมของมูลค่าเพิ่มค่าสุดท้ายที่เกิดขึ้นภายในประเทศในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ GDP는 일정 기간 동안 한 나라의 국내에서 발생한 최종 부가가치의 총합입니다. ประเด็น3ค่ะมีอยู่3ประการนะคะ 여기서 핵심은 세 가지입니다. ประการที่1นะคะต้องเกิดขึ้นภายในประเทศค่ะ 첫째, 국내에서 발생해야 합니다. แล้วประการที่2นะคะต้องเป็นมูลค่าที่ถูกสร้างขึ้นใหม่นะคะ 자, 두 번째, 새롭게 창출된 가치여야 합니다. แล้วประการที่3นะคะต้องเป็นมูลค่าเพิ่มค่ะ 세 번째, 부가가치여야만 합니다. GDP คำนวณเฉพาะมูลค่าที่เป็นไปตามเกณฑ์ทั้ง3ข้อนี้เท่านั้นนะคะและเกณฑ์ทั้ง3นี้เองคือกรอบในการตีความเศรษฐกิจไทยนะคะ GDP는 이 세 가지 기준을 충족하는 가치만을 계산합니다. 그리고 이 세 가지 기준이 태국 경제를 해석하는 틀이 되어주는 것입니다. 자, 그럼 계속해서 이어나가 보도록 하겠습니다. จะไปกันเลยค่ะเหตุใดคำว่าภายในประเทศจึงเป็นคำสั่งค่ะในแนวคิดเรื่อง GDP นะคะ GDP 개념에서 국내가 왜 중요할까요? ในตอนที่แล้วเราได้อธิบายแล้วนั้นนะคะว่า GDP หมายถึงผลรวมของมูลค่าเพิ่มค่าสุดท้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในประเทศในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ 지난 시간에 우리는 GDP를 이렇게 정의 내렸습니다. GDP는 일정 기간 동안 한 나라의
국내에서 발생한 최종 부가가치의 총합이라고 말입니다. ในอย่างนี้เนี่ยมีคำหนึ่งที่เราควรหยุดและพิจารณาเป็นอันดับแรกนะคะนั่นก็คือคำว่าภายในประเทศค่ะ 이 정의에서 우리가 가장 먼저 멈추어 살펴보아야 할 단어가 있습니다. 바로 국내라는 단어입니다. เหตุใดคำว่าภายในประเทศจึงมีความสำคัญเช่นนั้นกันล่ะคะ 왜 국내라는 단어가 이토록 중요한 것일까요? GDP ไม่ได้คำนวณโดยใช้สัญชาติของบริษัทเป็นแก่ GDP는 기업의 국적을 기준으로 계산하지 않습니다. และไม่ได้คำนวณโดยใช้แหล่งที่มาของเงินทุนเป็นแกนเช่นกัน 그리고 GDP는 자본의 출처를 기준으로 계산하지도 않습니다. มีเพียงแกนเดียวเท่านั้นก็คือการพิจารณาว่าการผลิตนั้นเนี่ยเกิดขึ้นที่ใดนะคะ GDP는 오직 하나, 어디에서 생산이 이루어졌는가를 기준으로 계산합니다. ตัวอย่างเช่น หากบริษัทญี่ปุ่นตั้งโรงงานในประเทศไทยและผลิตรถยนต์ภายในอาณาเขตของประเทศไทยมูลค่าการผลิตนั้นจะถูกนับรวมอยู่ใน GDP ของประเทศไทยเนื่องจากสถานที่ที่การผลิตนั้นเกิดขึ้นก็คือประเทศไทยนะคะ 그렇다면 한번 예를 들어 봅시다. 자, 일본 기업이 태국에 공장을 세워서 태국 영토 안에서 자동차를 생산했습니다. 자, 그렇다면 이 생산 가치는 일본 GDP에 포함되는 것일까요? 아니면 태국 GDP에 포함되는 것일까요? 자, 바로 이는 태국 GDP에 포함됩니다. 왜냐하면 자동차 생산이 이루어진 장소가 바로 태국이기 때문입니다. ในทางกลับกันหากบริษัทไทยดำเนินธุรกิจในต่างประเทศและสร้างรายได้จากกิจการนั้นมูลค่าดังกล่าวจะไม่ถูกนับรวมใน GDP ของประเทศไทย GDP นี่ไม่ได้ทำถึงสัญชาติของบริษัท GDP เนี่ยทำถึงสถานที่ของการผลิตนะคะ 반대로 태국 기업이 해외에서 사업을 통해 수익을 올렸다고 칩시다. 자, 그렇다면 그 수익은 태국의 GDP에 포함되는 것일까요? 아닐까요? 바로 태국의 GDP에 포함되지 않습니다. 왜냐하면 그 수익은 태국 내에서 이루어진 것이 아니라 해외에서 이루어졌기 때문입니다. 자, GDP는 기업의 국적을 묻지 않습니다. GDP는 생산의 위치를 묻습니다. และตรงจุดนี้เองนะคะความแตกต่างเชิงโครงสร้างที่สำคัญจึงเกิดขึ้นค่ะ 바로 이 지점에서 중요한 구조적 차이가 발생합니다. หากประเทศไทยทำหน้าที่เป็นฐานการผลิตระดับโลก GDP ก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้นะคะ 태국이 글로벌 생산 기지로 기능할 경우 GDP는 증가할 수 있습니다. อย่างไรก็ตามนี่ GDP ไม่ได้บอกว่าผลกำไรหรือรายได้จากกิจการทางเศรษฐกิจนั้นยังคงอยู่ในประเทศไทยจริงหรือไม่หรือถูกส่งต่อไปยังประเทศอื่นนะคะ 그러나 GDP는 경제 활동에서 발생한 이익이나 소득이 실제로 태국에 남는지 아니면 다른 나라로 이전되는지까지는 보여주지 않습니다. กล่าวคือ GDP แสดงให้เห็นว่าการผลิตนั้นเกิดขึ้นที่ใดแต่ไม่ได้แสดงว่าใครเป็นผู้ควบคุมหรือเป็นเจ้าของกิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นนะคะ 즉 GDP는 그 생산이 어디에서 이루어졌는가를 보여주지만 그 경제 활동을 누가 통제하고 소유하고 있는가까지는 보여주지 않습니다. และก็ต่อเมื่อเราเข้าใจความแตกต่างนี้ได้นั้นเนี่ยเราจึงจะสามารถอ่าน GDP ไม่ใช่เพียงในฐานะตัวเลขแต่ในฐานะโครงสร้างได้นั้นนะคะ 그리고 바로 이 차이를 이해할 때에만 우리는 GDP를 단순한 숫자가 아니라 하나의 구조로 읽을 수 있습니다. 자, 계속해서 GDP와 GNP 차이점 가보시겠습니다. 자, ไปกันเลยค่ะ ตรงนี้มีคำถามหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ เราได้กล่าวไปแล้วว่า GDP คำนวณโดยใช้แก่ว่าการผลิตนั้นเกิดขึ้นที่ใดนะคะ 여기서 한 가지 질문이 생깁니다. 우리는 앞서 GDP가 생산이 어디에서 이루어졌는가를 기준으로 계산된다고 공부했습니다. กล่าวคือใช้สถานที่ที่เกิดการผลิตเป็นหลักในการคำนวณนะคะ 즉 생산이 발생한 장소를 계산의 기준으로 삼는다는 뜻입니다. แล้วในทางกลับกันหากเราไม่ได้ใช้แก่ว่าการผลิตนั้นจะเกิดขึ้นที่ใดแต่เราใช้แก่ว่าใครเป็นผู้ได้รับรายได้จากการผลิตนั้นจะมีตัวชี้วัดในลักษณะนี้หรือไม่ 반대로 우리가 그 생산이 어디에서 이루어졌는가를 기준으로 보지 않고 누가 그 생산에서 발생한 소득을 받는가를 기준으로 본다면 이런 방식의 지표도 있을까요? ตัวชี้วัดนั้นก็คือ GNP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ GNP ไม่ได้ใช้สถานที่ของการผลิตเป็นแกนแต่ใช้การตกแต่งของรายได้นั้นนะคะ 그 지표가 바로 GNP, 즉 국민총생산입니다. GNP는 생산이 이루어진 장소를 기준으로 하지 않고 소득의 귀속을 기준으로 합니다. กล่าวคือใช้แก่ว่ารายได้นั้นตกแต่ประชาชนของประเทศใดนะคะ
다시 말해 그 소득이 어느 나라의 국민에게 귀속되는가를 기준으로 보는 것입니다. กล่าวคือหาก GDP ใช้สถานที่ของการผลิตเป็นเกณฑ์ GNP จะใช้ผู้ที่ได้รับรายได้หรือรายได้ที่ตกแก่ประชาชนของประเทศนั้นเป็นเกณฑ์ในการคำนวณนะคะ 다시 말해 GDP가 생산이 이루어진 장소를 기준으로 계산한다면 GNP는 그 소득을 받는 주체, 즉 그 나라의 국민에게 귀속되는 소득을 기준으로 계산하는 것입니다. ลองดูตัวอย่างนะคะหากบริษัทญี่ปุ่นตั้งโรงงานในประเทศไทยและผลิตรถยนต์ในประเทศไทยการผลิตนั้นจะถูกนับรวมใน GDP ของประเทศไทยเพราะกิจกรรมการผลิตเกิดขึ้นภายในอาณาเขตของประเทศไทยนะคะ 예를 들어보겠습니다. 만약 일본 기업이 태국에 공장을 세우고 태국 내에서 자동차를 생산한다면 그 생산은 태국 GDP에 포함됩니다. 왜냐하면 그 생산 활동이 태국 영토 안에서 이루어졌기 때문입니다. อย่างไรก็ตามหากบริษัทนั้นเป็นบริษัทญี่ปุ่นกำไรที่เกิดจากกิจการนั้นอาจถูกส่งกลับไปยังประเทศญี่ปุ่นได้นั้นนะคะ 그러나 그 기업이 일본 기업이라면 그 사업 활동에서 발생한 이익은 다시 일본으로 송금될 수 있습니다. ในกรณีเช่นนี้มูลค่าการผลิตจะถูกนับรวมใน GDP ของประเทศไทยแต่กำไรหรือรายได้จากกิจการนั้นเนี่ยอาจถูกโอนไปยังประเทศญี่ปุ่นและอาจถูกนับรวมใน GNP ของประเทศญี่ปุ่นได้นั้นนะคะ 이 경우 생산 가치는 태국의 GDP에 포함되지만 그 사업에서 발생한 이익이나 소득은 일본으로 이전될 수 있고 일본의 GNP에 포함될 수 있습니다. ในทางกลับกันหากบริษัทไทยไปลงทุนในต่างประเทศหรือดำเนินธุรกิจในต่างประเทศและได้รับรายได้จากกิจการนั้นเนี่ยรายได้นั้นจะไม่ถูกนับรวมใน GDP ของประเทศไทยเพราะการผลิตนั้นไม่ได้เกิดขึ้นภายในประเทศไทยนั้นนะคะ 반대로 태국 기업이 해외에 투자하거나 해외에서 사업을 운영하여 소득을 얻었다면 그 소득은 생산이 태국 안에서 이루어진 것이 아니기 때문에 태국 GDP에는 포함되지 않습니다. อย่างไรก็ตามหากรายได้นั้นตกแก่บริษัทไทยหรือประชาชนไทยเป็นผู้ได้รับในไทยที่สุดนั้นเนี่ยรายได้นั้นจะถูกนับรวมใน GNP ของประเทศไทยได้นั่นแหละค่ะ 그러나 그 소득이 최종적으로 태국 기업이나 태국 국민에게 귀속된다면 그 소득은 태국 GNP에는 포함됩니다. เพราะ GDP ใช้สถานที่ที่เกิดการผลิตเป็นแกนแต่ส่วน GNP เนี่ยใช้แกนว่ารายได้นั้นในไทยที่สุดจะกลับไปตกแก่ใครนะคะ 왜냐하면 GDP는 그 생산이 어디에서 이루어졌는가를 기준으로 하고 GNP는 그 소득이 누구에게 돌아가는지를 기준으로 하기 때문입니다. สรุปก็คือ GDP ใช้สถานที่ของการผลิตเป็นแกนส่วน GNP เนี่ยใช้การตกเป็นของรายได้เป็นแกนนะคะ 자, 정리하면 GDP는 생산이 이루어진 장소를 기준으로 하고 GNP는 소득의 귀속을 기준으로 합니다. อย่างไรก็ตามไม่ว่า GDP หรือ GNP อะไรก็ตามเนี่ยหากเราต้องการเข้าใจเศรษฐกิจไทยอย่างแท้จริงยังมีอีกหนึ่งแนวคิดที่สำคัญที่เราจำเป็นต้องเข้าใจนั้นก็คือมูลค่าเพิ่มค่ะ 그러나 GDP든 GNP든 태국 경제를 진정으로 이해하려면 우리가 반드시 익혀야 할, 이해해야 할 또 하나의 중요한 개념이 있습니다. 그것이 바로 부가가치입니다. จากนี้ไปเราจะมาดูกันว่าเหตุใดแนวคิดเรื่องมูลค่าเพิ่มเนี่ยจึงเป็นหัวใจสำคัญของการคำนวณ GDP นะคะพร้อมกันเรื่องทุกท่านจะไปกันต่อเลยค่ะ 이제부터 우리는 왜 부가가치라는 개념이 GDP 계산에 있어서 핵심이 되는지를 살펴보도록 하겠습니다. 자, 계속해서 이어나가 보도록 하겠습니다. 준비되셨죠? 자, ไปกันเลยค่ะ